คุณรู้บอกจบที่ฉันคมพาวเวอร์ซิงฉันคมพาวเวอร์ซิงสวัสดีครับยูเปิดเด็กผมจะเล่าผมจะบอกว่าที่มาหลอกกว่าจะมาถึงวันนี้แม่งโคตรลำบากบอกล้ำลุกครูคุณเคยพังเคยเจ๋งแต่หัวใจช่างคมมันยังโคตรแข็งทำของจริงไม่ได้ทำเล่นลำโพงบลูทูธประกอบเองทุกเม็ด modify แอมจิวให้มันแตกช่างคม Power Sing สวัสดีเพื่อนๆครับก็วันนี้จะพามาดูวิธีการต่อสวิตชิ่งนะครับแบบไฟตรงนะครับสำหรับสวิตชิ่งที่มีแรงดันสูงอยู่แล้วตัวนี้48โวลต์ 3,000 วัตต์นะครับผมจะสอนต่อแบบตรงๆโดยไม่ต้องผ่านสเต็ปอัพอะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับไฟบ้านเนาะไฟบ้านตรงนะครับเพราะว่าเราทำสวิตชิ่งให้มันแรงดันสูงแล้วเราจะไปใส่สเต็ปอัพทำไมถูกต้องไหมครับท่านนะครับผมก็ตัวนี้บอกเลยว่าดีเลย์ไม่ต้องเพราะว่าในสวิตชิ่งมีดีเลย์ในตัวอยู่แล้วนะครับในสวิตชิ่งมีดีเลย์ในตัวอยู่แล้วฉะนั้นดีเลย์คุณไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับดีเลย์บางเจ้าที่ทำผลิตมาก็มีปัญหาทำให้อุปกรณ์ช็อตนะครับซึ่งตรงเนี้ยลูกค้าเอาไปต่อแล้วมีดีเลย์มีสเต็ปอัพอีก2ตัวอะไรประมาณนี้ทำให้เจ้าสวิตชิ่งตัวเนี้ยฟิลขาดนะครับเพราะโหลดกระแสหนักเกินในตอนเปิดนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งคลิปนี้ผมจะมาสอนการต่อนะว่ายังไงบ้างนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเราก็ทั่วไปแหละแต่บางคนก็ยังอาจจะไม่เข้าใจสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็รับฟังไว้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นระดับเทพอยู่แล้วนะครับผมก็ให้คำแนะนำได้ถ้าผมพูดผิดหรืออะไรยังไงนะครับผมซึ่งสวิตชิ่งเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมันก็จะมีจุดไฟเข้าฝั่งนี้นะครับไฟ DC ขอโทษทีไฟ AC 220โวลต์นะครับมาตรฐานแต่ละบ้านมันไม่เท่ากันนะของผมเนี่ยมา230นะบางบ้านมา215บางบ้านมา225นะครับผมซึ่งสวิตชิ่งตัวเนี้ยมันจะฟิกตามแรงดันไฟเข้าถ้าแรงดันไฟเข้าเราอยู่ที่220โวลต์เป๊ะเนี่ยมันจะออกที่48โวลต์แต่ถ้าไฟบ้านผมมาตัวเนี้ย200ประมาณ30อัพมันจะมา50โวลต์เลยนะครับซึ่งแอมป์2ตัวเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกที่จะรับไฟได้นะครับรับได้ปกติแหละก็ตัวนี้50โวลต์รับได้50โวลต์รับได้ซับ600 ZK 6002นะครับซึ่งการต่อก็ไม่มีอะไรมากไฟขาเข้าฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอาจจะมาจากสวิตช์โหมดโดยตรงให้เข้าตรงนี้ตรงเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟวิ่งเข้าตรงนี้นะครับผมแล้วก็การต่อสายเนี่ยผมจะทำเป็น2สายเห็นไหมเพราะว่ามันมีที่จัมป์2สายอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ผมจะใช้เป็นขั้วต่อแบบเทอร์มินอลเสียบนะครับไม่แบตเตอรี่สักอันนะครับตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับผมไม่ได้แบตเตอรี่สักอันนะก็เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าผมไม่ได้แบตเตอรี่ตรงนี้จะเป็นทองเหลืองตรงนี้เป็นขั้วเสียบเอานะครับโอเคเนาะในส่วนของสายลบเนี่ยเราก็เดินจากตรงนี้เลยเดินจากขั้วลบของสวิตชิ่งเลยแล้วก็เข้าลบที่แอมป์ตัวที่1เข้าลบเนี่ยแอมป์ตัวที่2นะครับผมส่วนสายบวกเนี่ยผมจะผ่านสวิตช์คันโยกตัวนี้ตัวละ100นะครับรองรับไฟ250โวลต์กระแส30แอมป์พีคนะครับซึ่งถ้ากระแสอยู่ที่48โวลต์ก็ตัวนี้กระแสแรงดันเข้าที่ไม่เกิน50โวลต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ100กว่าแอมป์รองรับได้นะครับไม่มีปัญหาดีเลย์ไม่ต้องผมใช้แค่ตัวนี้ก็จบนะครับระบบที่ผมทำนะสายเข้า1หรือจะเข้า2ก็ได้เพื่อกระแสเยอะๆอันนี้ผมสาธิตผมใช้แค่1นะครับส่วนสายออกผมทำเป็นสาย Y 2ขานะครับสายแรกก็ไปเข้าแอมป์หลักนะเข้าแอมป์หลักตัวนี้สายก็วิ่งไปบวกไปเข้าแอมป์หลักสายที่2บวกก็มาเข้าแอมป์ขับซับก็มีแค่นี้เลยนะครับมีแค่นี้เลยการต่อไม่ได้ยากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเทสเปิดสวิตชิ่งกันก่อนแต่ยังไม่เปิดสวิตช์ตรงนี้นะตรงนี้จะอยู่ที่ตำแหน่งออฟตรงนี้จะอยู่ที่ตำแหน่งออฟอยู่นะครับสวิตช์คันโยกนะผมจะจ่ายไฟเข้าแค่ตัวสวิตชิ่งของเรานะครับผมให้มันทำงานก่อนเนาะให้มันทำงานก่อนซึ่งตัวนี้ปกติไม่ย้ายวอลลุ่มเนี่ยเขาจะเปิดแอมป์ไว้อันนี้ผมเปิดไว้แล้วแท็กนึงผมเปิดไว้แล้วเปิดหมายถึงไฟเข้าให้มันทำงานเลยแต่ผมไม่แนะนำหรอกผมแนะนำไม่ใช้ย้ายวอลลุ่มมันจะลดการดึงกระแสได้
เกือบ 50%จากแอมตัวนี้ 100% ที่จะดึกนะครับแล้วเราค่อยมาเปิดทีหลังระบบเสถียรเรียบร้อยป้องกันอุปกรณ์พังได้ทุกอย่างให้ใช้แบบย้ายวอลลุ่มดีที่สุดนะครับช่างคมใช้แค่ย้ายวอลลุ่มนะถ้าเป็นทั่วไปเลยนะงานย้ายผมทำเองนะครับผมหรือจะสั่งร้านอื่นทำให้ก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับผมโอเคอันนี้คือต่อเรียบร้อยเดี๋ยวผมจ่ายไฟเข้าสวิตชิ่งนะผมก็จ่ายไฟเข้าปกติแหละเปิดปั๊บสวิตชิ่งสถานะ LED on ทำงานสีน้ำเงินนะครับถ้าสถานะ PT on มันเป็นสีแดงเนี่ยแสดงว่ามัน protect คือตัดการทำงานมันจะมี protect ระหว่างการตัดอยู่นะครับผมเนาะก็จะได้ประมาณนี้เพื่อนๆอันนี้คือไฟเข้าเราอยู่ในโหมด off อยู่นะครับยังไม่ได้จ่ายไฟเนาะก็ไฟมารอที่นี่นะครับผมพวก power amp ก็ยังไม่ทำงานนะครับไฟก็ยังไม่ติดเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์คันโยกไปโอเคนะครับพัดลมทำงานไฟ LED สีน้ำเงินติดแล้วอันนี้คือเรียบร้อยต่อใช้งานได้ LED ของแอมป์หลักติดใช้งานได้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับการต่อแบบนี้ใช้งานได้ดีๆไม่มีตัดนะครับถ้าตามที่ระบบช่างคมแนะนำนะครับแต่ถ้าใครจะใช้ดีเลย์นะผมแนะนำให้ใช้ตัวที่มันแพงๆหน่อยนะครับไม่ใช่ตัวละ100-200ตัวละ200ก็แพงแล้วนะตัวละ300-400นุ่นถึงจะแบบไม่ค่อยมีปัญหาวงจรดีๆนะครับแต่ถ้าตัวหลัก10หลักใบร้อยเนี่ยก็ยังมีปัญหานะแต่ถ้าใครใช้ไฟบ้านจริงๆผมแนะนำเนี่ยไฟตรงแค่นี้เลยจบเลยนะครับไม่ต้องเอาดีเลย์ให้มันเปลืองอะไรมากนี่ซอฟต์สตาร์ทก็ไม่ต้องมีในตัวระบบดีนะครับนี่คือการต่อที่ถูกต้องนะครับสำหรับไฟตรงนะครับผมแต่ถ้าจะใส่ดีเลย์จริงๆเนี่ยก็ไปศึกษาระบบดีเลย์กันอีกทีนึงเนาะให้มันเสถียรที่สุดนะครับเดี๋ยวทำวงจรพังนะครับก็ประมาณนี้ครับการต่อใช้งานนะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับขอให้เราเข้าใจทุกอย่างก็จะจบนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่สนใจสวิตชิ่งสำหรับทีมงานช่างคมเดี๋ยวจัดให้แน่นอนตัวนี้ใครสนใจก็บอกกันได้นะครับตัวนี้ 3,800 วัตต์48โวลต์ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็จะมีตัว 3,800 วัตต์นะครับอีกตัวหนึ่งที่ตัวเกือบท็อปนะครับใครเอาสูงกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ละครับโอเคนะครับถ้าใครสนใจงานอื่นๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆงาน modify อุปกรณ์บลูทูธทุกชนิดหรืออยากได้แอมโมตู้ประกอบพร้อมฟังตู้โมเอาแรงๆเอาสุดๆผมบอกเลยว่าแพงตามตังพังตามมือนะครับแล้วก็แรงสุดก็ทำได้ตามงบก็ทำได้แล้วแต่ท่านเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อช่างคมที่ Line ID ที่อยู่บนวิดีโอแล้วก็เบอร์โทรที่อยู่ในข้อมูลเพิ่มเติมการติดต่อช่างคมกดเลื่อนลงดูนะครับส่วนสินค้าพวกนี้ใครอยากกดสั่งซื้อเองในแอปส้ม Shopee Lazada อะไรพวกนี้ก็กดเข้าไปดูที่คำว่าเพิ่มเติมมันจะมีผลิตภัณฑ์ให้ขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆก็เข้าไปดูกันได้นะครับก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน ลากันไปก่อนนะครับหวังว่าจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้กลับมาดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมอธิบายไว้ชัดเจนแล้วก็เม้นสอบถามกันได้นะครับใครมีข้อคอมเมนต์หรือความคิดต่างมีเทคนิคต่างๆอื่นๆจากช่างคม Powersync ผมยินดีรับฟังแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านครับผมทุกระบบจบที่ช่างคม Powersync วันนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ